เบนซ์จัดให้ตามคำเรียกร้องจากเหล่าดีลเลอร์โค้งสุดท้าย 50,000 แตกแจก 1,000 ใกล้ถึงเส้นชัยไม่อยากตกขบวนชวนเพื่อนมาเป็นดีลเลอร์เพียงแค่แนะนำเบสิก1 สาขารับโบนัสพิเศษ 1,000 บาทเมื่อถึงเป้าหมาย 50,000 สาขาตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายน 2564 กิจกรรมดีๆสำหรับดีลเลอร์ที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จยิ่งทำมากยิ่งได้มากเงื่อนไขเป็นตามที่บริษัทกำหนดสาขาที่ได้รับโบนัสต้องมีสถานะแอคทีฟเมื่อถึงกำหนดจ่ายโบนัสไม่รวมการเปิดสิทธิ์ดีลเลอร์ใหม่ในบัญชีของตนเองบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆโดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า